IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้เอาตัววัดไฟ220โวลต์มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยนะร้านดังๆหรือว่า YouTube ช่องดังๆเขาก็นิยมนะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะมาทำ DIY ให้สามารถใช้งานกับปลั๊กได้เลยจะเจาะปลั๊กพ่วงทำนะครับแต่คลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ชมใกล้ๆว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ค่าที่วัดได้เป็นยังไงตรงหรือเปล่านะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น1ใน3รุ่นนะครับเขาจะมี3แบบตัวนี้เป็นตัวเครื่องมีการใช้งาน3ลักษณะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องที่เอาไว้ใช้งานเป็นตัวหน้าจอนะครับส่วนวิธีใช้งานเขาจะมีตัวกลมๆเล็กๆซึ่งตัวกลมๆเนี่ยจะมีแบบแรกคือแบบกลมแล้วเอาสายไฟสอดเข้าไปกรณีที่เราต้องการติดตั้งก่อนร้อยสายเข้าไปนะครับแล้วก็อีกแบบที่2คือแบบที่เราติดตั้งแล้วเราไม่สามารถตัดสายไฟได้ก็จะเป็นแบบครอบคล้ายๆกับเอามาประกอบเพื่อเป็นกลมๆแม่เหล็กวัดสนามแม่เหล็กที่สายไฟลายประมาณนี้นะครับซึ่งติดตั้งที่หลังแบบนี้แบบที่2ส่วนแบบนี้คือแบบติดตั้งบิวมาเลยเราให้ไฟผ่านนะครับเหมือนกรณีที่เราใช้ Smart Breaker Sonos Basic หรือ Tuya Basic นะครับไฟผ่านด้านซ้ายออกด้านขวาไปหาโหลดแบบนี้สังเกตดูการทำงานก็จะมีไฟเข้า L เข้า N นะครับแล้วก็ไฟออก N ไฟออก L ไปหาโหลดซึ่งก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานั่นเองเขาจะวัดได้จากตรงนี้เขามีตัววงกลมแม่เหล็กอยู่แล้วเป็นสนามแม่เหล็กวัดกระแสไฟผ่านอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เราประกอบใช้ได้เลยตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิเป็นเทอร์โมเซนเซอร์นะครับตัวนี้ temperature sensor ก็ได้เอาไว้วัดว่าอุณหภูมิบริเวณรอบข้างของเราหรือรอบตัวเนี้ยหรือบริเวณที่เราต้องการวัดถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอยู่ในตู้เบรกเกอร์ก็ผมอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ผมก็จะใส่รางปลั๊กเพื่อที่จะวัดดูว่ากระแสที่ผ่านไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า220โวลต์เนี่ยเท่าไหร่นะครับสำหรับรายละเอียดสเปคของเขาก็ตามนี้นะครับสามารถวัดอุณหภูมิได้วัดโวลต์วัดพาวเวอร์กำลังวัตต์นะครับแล้วก็วัดกระแสมีเบอร์5ซึ่งเป็นคีย์ตัวนี้เป็นเมนูเนี่ยกดได้นะครับแล้วก็ timing เป็นเวลานะครับรวมถึง power factor แล้วก็ energy ก็คือหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับส่วนตัวนี้จะมีขายอยู่2รุ่นนะครับของผมเป็นรุ่นแรกก็คือ AC 300-20 แอมป์นะครับวัดไม่เกิน20 แอมป์แต่จริงๆปลั๊กพ่วงที่จะเอามา DIY ก็อยู่ที่10 แอมป์เท่านั้นเองกำลังไฟเหลือล้นครับไม่มีปัญหาแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ตามนี้ครับนี่เป็นสเปคของแต่ละรุ่นนะครับส่วนการเชื่อมต่อก็ตามนี้แล้วก็สุดท้ายขนาดกรณีที่คุณจะเอามา DIY อาจจะจำเป็นนะครับขนาดความกว้างความยาวความหนานะครับก็ตามนี้คู่มือสเปคตัวนี้จะมี2ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับในการประกอบก็ตามวงจรเลยครับไฟ L เข้า4กับ2ออก3กับ1นะครับใช้ไขควงแบนคลายน็อตทุกตัวนะครับแล้วก็หมุนตัวสายไฟเข้าไปได้เลยผมใช้เป็นปลั๊กนะเพื่อที่จะให้กระบวนการทดสอบและใช้งานง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเอามาฝังเข้าไปที่ตัวปลั๊กพ่วงนะครับตัวนี้เป็นไฟเข้าตามที่เขาเขียนไว้ในการทดสอบสายไฟก็ทดสอบให้ดูว่าแม่นยำหรือเปล่าแค่นั้นนะครับไม่ได้มีการโหลดหรือกินกระแสไฟอะไรมากมายเป็นเบอร์2ครับไฟเข้า4กับ2นะครับส่วนไฟออกจะเป็น3กับ1นะครับตามนี้3กับ1นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยเราสามารถเปิดใช้งานได้แล้วผมจะลองเปิดก่อนนะครับเสียบไฟต่อไฟขาเข้าได้เลยโอเคไฟมาแล้วเนี่ยครับ227โวลต์กระแสยังไม่มีกำลังวัตต์ยังไม่มีเวลายังไม่ขึ้นนะครับหน่วยของเราก็คือกิโลวัตต์อาวเอาไปคูณตัวเลขค่าหน่วยได้เลยนะครับผมจะใช้หัวชาร์จทั่วไปนี่แหละครับเพื่อที่จะวัดดูว่าไฟที่วิ่งผ่านมาชาร์จตัว power bank ตัวนี้นะครับกินไฟเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ power bank แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ 82% นะครับ โอเคเริ่มวัดแล้วตอนนี้ชาร์จแล้วครับไฟเข้าแล้วนะกำลังวัตต์อยู่ที่70วัตต์มาแล้วตัวนี้วัดได้สังเกตดูตัวนี้นะครับสีแดงๆตัวเล็กนะ62 61 60ตอนนี้อยู่ที่59วัตต์เขาก็มีการคำนวณอยู่สักพักหนึ่งนะครับปล่อยเข้าไปก่อนอยู่ที่56วัตต์ตัวนี้คือไฟผ่านตัวสายไปหาอุปกรณ์นะครับชาร์จ power bank อยู่ที่ประมาณ54วัตต์ครับพอมาดูตัวนี้อยู่ที่60วัตต์เริ่มลดลงแล้วครับเหมือนเขาจะมีการคำนวณอะไรเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมปล่อยทิ้งไว้สักพักให้ไฟนิ่งๆพอเทียบดูแล้วเหมือนต่างกัน5วัตต์ครับในตัวเล็กที่เสียบอะแดปเตอร์เนี่ยโชว์ประมาณ40วัตต์นะครับแต่ว่าตัวนี้โชว์44วัตต์นะครับก็ต่างกันประมาณ 4-5 วัตต์ค่ายังไม่นิ่งนะครับก็ปล่อยต่อไปก็น่าจะนิ่งขึ้นก็เป็นสินค้าทางเลือกอีกตัวหนึ่งครับสำหรับเอาไว้วัดกำลังวัตต์ของอุปกรณ์ตัวใหญ่ๆนะครับถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องชาร์จไฟฟ้าที่เราไม่สามารถวัดด้วย USB-C ได้วัดด้วย USB ธรรมดาได้นะครับก็ต้องวัดแบบ220โวลต์นี่แหละก็เป็นตัวนี้หรือจะซื้อไปติดตั้งในเบรกเกอร์ในตู้ไฟในอะไรพวกนี้เพื่อวัดถาวรก็ได้แต่อย่าลืมนะครับตัวนี้เขาวัดค่าต่างๆได้วัดหน่วยได้นะครับเอามาคูณตัวเลขก็จะรู้ว่ากินไฟไปกี่หน่วยคูณเงินก็จะกินเป็นกี่บาทนะครับสามารถแปลงตรงนี้ได้เลยแต่ว่าไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ต้องดูหน้าเครื่องอย่างเดียวเปิดเช็คเอานะครับก็เอาสินค้าดีๆที่น่าสนใจมาแนะนำให้ชมนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมา DIY เพื่อฝังตัวเนี้ยเข้าไปในปลั๊กพ่วงให้ดูนะครับจะเป็นปลั๊กพ่วงที่เอาไว้วัดไฟพกไปไหนมาไหนได้หยิบไปวัดไฟที่อื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้คลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ